คือถนนในเมืองสีหนองวิวครับเมืองนี้ก็เป็นเมืองสำคัญแล้วก็เป็นท่าเรือที่ใหญ่อันดับหนึ่งในประเทศกัมพูชาครับด้านซ้ายก็จะเห็นพวกพอร์ตหรือว่าท่าเรือที่เป็นในส่วนของการขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงครับแต่ว่าตอนนี้ถนนที่นี่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะว่าเป็นหลุมเป็นบ่อซึ่งโปรเจกต์การสร้างเมืองเนี่ยครับเขาก็ให้จีนเป็นคนดูแลครับซึ่งคาดว่าในอีก2 ปีจะแล้วเสร็จนะครับผมทางจีนเขาก็ประมวลว่าที่นี่ก็จะเป็นมาเก๊าแห่งใหม่นะครับในอนาคตที่เขาวางแผนไว้ตอนนี้เขาก็วางผังเมืองใหม่แล้วก็วางผังเมืองใหม่นะครับแล้วก็ตัวแผนต่างๆเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จไม่เร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็จะมีการดึงนักท่องเที่ยวโดยเรือสำราญเนี่ยมันลงที่นี่กันเยอะขึ้นนะครับตรงนี้เราจะเห็นการเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ในท่าเรือนะครับเราก็จะเห็นว่าตู้เนี่ยซ้อนกันเยอะเลยครับก็เป็นท่าเรือน้ำลึกที่ค่อนข้างที่จะรองรับอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างหนักครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เรามาขออนุญาตเยี่ยมเพื่อจะรับฟังความรู้ที่ขอเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของศักยภาพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทางเรือเจ๊ก็จองหรือจองเหมือนจอบปะก็จองหรือปียืนภาษาสักยังอาจช่วยไอบานนะเนื้อตามเนื้อแล้วก็พอทราบไหมครับว่าพอเขาขึ้นที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วพฤติกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปที่ไหนส่วนใหญ่กดทาบัสันธมาวนี้หายเตอนาคละเมียนเตอเซียมเรียบคละหรือออดจ้ะเมียนจ้ะคือท่องเที่ยวในเสียนูวิวเองแล้วก็บินไปเสียมเรียบพี่ปอเลยนี่เมียนเจิงยนเหาะเฉินนะเหาะเตอเซียมเรียบเนาะจ้ะเปย์ขยมทเวอร์กันเจิงนะเหาะเตอเซียมเรียบเหาะเตอโฮจิมินห์ปีม้วนม้อลุงบ้านจ้ะแล้วโดยซาขับไปเรียนยืนห้องยืนก่อนปีนึงจ้ะยิวตัวเฉินจ้ะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันลำบากนะคะมันลำบากจริงสมัยที่พวกตุ๋ยทำอ่ะยังไม่มีไฟเยอะๆไปเสียมเรียบตอนนี้มันมีไฟเยอะๆไปเสียมเรียบแล้วส่วนใหญ่นะคะที่เราโอเปเรตเมื่อก่อนเนี่ยถ้ามีเรือมาที่เสียนูวิลเราจะบินคนไปเสียมเรียบแล้วไปรอขึ้นเรือต่อที่กรุงเทพหรือไม่ก็บินคนไปเสียมเรียบแล้วไปรอขึ้นเรือต่อที่โฮจิมินห์แล้วแต่ว่าจะมาจากไหนหรือบางครั้งนี่อาจจะมาจากโฮจิมินห์หรืออาจจะมาไทยแล้วก็มาเสียมเรียบแล้วก็บินไปขึ้นเรือที่เสียนูวิลหรือไม่ก็ที่สิงคโปร์มันแล้วแต่รูทของเรือค่ะครับเพราะเหมือนทำแบบซีรีส์ที่ครั้งโหดเราต้องมือแหวงมืออะไรจ้าพี่ปอเลยนี่เป็นเจิงยนเหาะที่พนมเปญเตอพนมเปญเนี่ยสัวเจียงขยมทเวอร์ชงายอ่ะเป็นขยมทเวอร์จองยมเจแต่ปลืมดันละเงียดบนหนึ่งเจนขยมอมันบัตทเวอร์ให้เป็นยมเจแต่เลยนี้เมียนนายทาเมียนเจิงยนเหาะปีนี้เตอพนมเปญปีนี้เตอเซียมเรียบปีนี้เตอโฮจิมินห์เนี่ยเมียนเตอเตอไทยนู่นหรอเหมือนแต่จ้าเดี๋ยวนี้คือสมัยที่ตุ๋ยทำอะค่ะยังไม่มีเครื่องเยอะไปเซียมเรียบก็ยังไม่มีไปโฮจิมินห์ก็ยังไม่มีไปพนมเปญก็ไม่มีตอนนี้เนี่ยมีทั้งพนมเปญโฮจิมินห์เซียมเรียบเตอภูเก็ตแดแม่เนี่ยเตอบางกอกเมียนเฉินเจิงแดเนาะอ๋อเท่เมียนเจซีรัวไงเมียนแอร์เอเชียเมียนแอร์เอเชียเตี้ยจ้าจ้าอ๋อเต้เจนปีนี้อ๋อเต้เจนปีนี้จีบเซ่เจนปีนี้เตอเจนเฉินใครแบบบางเตอเจนเฉินปนเตอเจนนู้เจเรกูล่าไฟหรือเตอเจียชาร์เตอร์ไฟเรกูล่าไฟเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ไปเมืองไทยไปโฮจิมินห์ไปเสียมเรียบบอกว่ามีไฟไปจีนเยอะมากเมื่อไงบทมันเจิ้งเนี่ยบอกไปเอาเฉินนะเตอเจนนะเตอเจนนะจ้าว่าเนอะก็พอเขาเราบุญไงไปให้จีนดอกชื่อเตอเจนนะไปสับฮะไปสับชื่อมาทางไหนจ้าฮะเชิญไหมไว้ở đây vì kết ha nó ởมวยเจนมวยโจมวยเจนมวยโจจ้าเขาบอกว่ามีเครื่องขึ้นลงวันหนึ่ง80ไฟส่วนใหญ่ไปจีนปีนี้เตอร์นะกดเหาะเตอโอ้เตอมาเลบานได้โอ้เตอแต่เดิงนะเนี่ยบ้าอ๋อ
โอเคให้ไฟเตอกัวลาลัมเปอร์นู้เพียเฉินคาแมเยิ้งหรือก็ตูเตอร์ tu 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 tơ อ๋อโอ้ละออแมนแตน เนี่ยนะตั้งบ้าน จ้าโอเคมีไฟไปกว่าลาด้วยตุยต้องไปศึกษาใหม่ละมีไฟเยอะมากแล้วยังเถอเตอศึกษาลังวิน แรงทะเวอร์จริงเอาจังดึงจ้า lớn đó tại sao miên chương là cái จ้า tai bự con miên chương là cái đi bong bong mò tam lấy đó nó còn mà máu pin mà rồi เอาเต้ขยมมาปีเกาะกง ồ có con này Phèo một mồm. tấm pin đấy pin muôn จ้า máu lan tu dưỡng tập bay máu bốn Chà. máu ấy จ้า lớn đập bờ ปีโปไอ buộc plau stea Ồ. bên nào mũi lan vịt chả có vịt chả จากขยมสมเบาะแปรแต่ฉะนั้นเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยรถเล็กอ่ะไปพนมเปญแค่3 หรือ 4 ชั่วโมงเดี๋ยวนี้ดับเบิลเลย เพราะว่ารถเยอะมาก มันก็เลยทำให้เกิดไฟท์จากที่นี่ไปพนมเปญซึ่งเมื่อก่อนไม่มีหอไปพนมเปญประมาณ35 นาทีจ้ะ lạc đấy con tờ nó vì muôn máu còn ai từ mà ngày chúng chụp với còn bờ vào bên còn bị chữ จ้า lớn từ ta mà chứ đừng là ngày Ừ. ở bờ vào bên ba này อืม từ hay mình ขยมชงอนนะปีโปไอคอนเทนเนอร์นะเนวพนมเปญเตอโฮจิมินห์นะกระเชิญแน่เหรออันจึงต้องเป็นในทับ productivity ควันคะแนนเยอะเชิญ cài อ๋อ con cái nó cài โอเคปีโปบัสันทมาวเนี่ยยังจ่ายจิตปีร้อยไม่180อ่ะไม่เจอไง bà ปนแต่บัสันทะยังเตาโฮจิมินห์แต่80ปนแต่เมียนในทาจองเมานี่เฉินเหมือนจังมันแถวลานจัวปะ bà ติถามว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยฟีดเดอร์จากพนมเปญไปโฮจิมินห์อ่ะก็มี3 วันต่อวีคเดี๋ยวนี้มีทุกวัน เพราะฉะนั้นแสดงว่าสินค้าเนี่ยที่ผลิตในพนมเปญเนี่ยในการส่งออกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่ารถที่มาที่นี่ก็เพิ่มมากขึ้นจำนวนคอนเทนเนอร์มาที่นี่ก็เพิ่มจำนวนคอนเทนเนอร์ที่ออกจากพนมเปญไปทางโฮจิมินห์ก็เพิ่มเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เริ่มเห็นตอนที่เรือครูซเนี่ยเริ่มเข้ามาขออนุญาตเข้ามา ก็เริ่มเล็งเห็นตอนนั้นละแต่ด้วยว่านโยบายแล้วก็บัดเจ็ตอะไรเนี่ยมันยังไม่อำนวย แต่ก็เห็นละว่าอันต่อไปที่ต้องทำก็คือเป็น passenger terminal เขาบอกว่าด้วยการทำcruise terminal แล้วก็การที่จะต่อตัวการที่จะรับ passenger ที่ท่าเรือมันไม่ใช่เรื่องง่าย ครับ มันเกี่ยวโยงไปถึงการท่องเที่ยว immigration custom นะครับไปเกี่ยวกับหลายปาร์ตี้มากก็จะต้องคุยกันว่าทำยังไงที่มันจะสะดวกสบายอ่ะคุยกันแล้วก็รัฐบาลก็ต้องฟังนะคะมันต้องร่วมมือกันหลายๆฝ่ายอันนั้นมันจริงนะคะ ครับ ตอนแรกๆที่เริ่มทำยากมากนะคะ ครับ จะต้องเอา immigration ไปขึ้นเรือมาจากเวียดนามไปขึ้นเรือมาจากสิงคโปร์มันเป็นค่าใช้จ่าย แต่ว่าทางการท่าเนี่ยเขาก็ดีนะคะมาหลังๆเนี่ยเราไปเอาพอร์ตอื่นที่เขาชาร์จเอาอะไรมาให้เขาดูเนี่ยว่าเขาชาร์จแบบนี้นะเขาเป็นแบบนี้นะเขาก็พัฒนาให้ไปตามที่ขอเขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเป็นภาระเร่งด่วนในการที่จะทำไอ้ระบบท่อน้ำเสียค่ะ ครับ ที่เราจะเห็นท่อวางอยู่ตามถนนแล้วก็ถนนเนี่ยจะต้องทำให้เสร็จภายในปี2 ปีนี้ก็จะต้องทำควบคู่กันไป เขาจะทำ2 อย่างที่เขาจะทำรัฐบาลจะทำคือทำไฮเวย์จากพนมเปญมาสีโนวิลแล้วไอ้ที่เราไปดูกันเมื่อวานเนี่ยค่ะมันจะเป็นทีมพาร์คเขาอยากผลักดันให้มันเกิดความเชื่อมโยงทางน้ำให้ได้มากที่สุดจะต้องโปรเจกต์ต้องเกิดในปีนี้ถ้าถามฝั่งเขาอะนะคะแล้วจริงๆแล้วเป็นฝั่งไทย approach มานะเป็นคนไทยเริ่มที่อยากจะมีโปรเจกต์พวกเนี้ย คือทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งอุตสาหกรรมด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะใช่แต่ตอนที่ไปคุยกันเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะเน้นเรื่องนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเลยเส้นทางเชื่อมโยงของนักท่องเที่ยว มันจะเกิดประโยชน์อะไรให้ช่วยฉายภาพให้จุดที่จะเกิดดีๆของทั้ง3 ประเทศเลย ก็มันจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้าออกเยอะ แล้วซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยนักท่องเที่ยวจะบินนะคะก็จะชาวบ้านหรือชุมชนก็แทบจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเดินทางโดยเรือเนี่ยเส้นทางเชื่อมโยงที่อยู่ห่างจากท่าประมาณ 50-60 กิโลชุมชนแถวนั้นจะได้ประโยชน์เพราะจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปกินเข้าไปใช้เข้าไปอยู่นะคะนั่นคือประโยชน์ที่ชุมชนจะได้ซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้ เพราะเขาบินนะคะเขาบินหรือเขานั่งรถไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตอนถ้าเมื่อไหร่มี coastal zone รูทขึ้นมาเนี่ยจะมีการท่องเที่ยวทางน้ำแล้วก็ทางบกบวกกันไปด้วยมันก็จะมีโหมดของทางสปอร์ตที่เพิ่มมากขึ้นคนในชุมชนก็จะได้ผลประโยชน์มากขึ้นในรัศมี 50-60 กิโลจากท่าเรือ
กดสัวทาบสันทาลุดตูกะយើងបានប្រជាជននៅជុំវិញនោះបានអីខ្ញុំថាប្រជាជននៅជុំវិញផតនោះប្រហែល50-60 គីឡូដែលជីឡានទៅមើលបានអពុនោះបានផលប្រយោជន៍ទាំងអស់ប៉ុន្តែបើសិនតែគេហក់ទៅវិញទៅមកអត់បានអីទាំងអស់ហើយអញ្ចឹងទេរដ្ឋបាលយើងជំរុញដើម្បីឲ្យ coastal zone ថៃ coastal zone កម្ពុជាទៅដល់វៀតណាមធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យបែរប្រទេសនេះសហការជាមួយគ្នាដើម្បីឲ្យស្រួលនិងធ្វើដំณើរតាមជើងទឹកเขาเล่าให้ฟังอันนี้ตื่นก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าเขาทำไฮเวย์ปี 2022 จะเสร็จแล้วมันตรงนะคะมันตรงแล้วก็แค่ 190 กิโลตอนนี้ที่เรามาเนี่ยมัน 240 จากไหนไปไหนได้ จากพนมเปญมาสีหนุวิวเขาทำไฮเวย์แบบตรงเลยนะครับแต่ว่าตื่นไม่เคยเห็นเลยเขาบอกว่าทำคนละเส้นกับไอ้ที่มีอยู่ในปัจจุบันแต่มี2เส้นมี2จุดที่อาจจะต้องใกล้ๆกันนะคะคือตรงนั้นมันโค้งจะเสร็จ 2022 แล้ว 2022 เป็นโทเวย์ไหมเก็บค่า กะเตียลุยอะปู่ให้คือถ้าเตียบนหมาน ฟรีมันชนะ โอ้ให้ฟรี1 ปีต่อไปจะเก็บเงิน โอ้ยพายยืงจุ่มเรือดอกบุญใหม่กับรักโกลเขา มีโปรโมชั่นช่วงโปร จ้ะ บ้างบุญเนี่ยเรานุ่งตัวเขาพายตัวเขาปีนุ่ง อ๋อ เสร็จกัน เขาบอกว่าในปี 2022 นะคะ มาปีปองเคยใบ มาไพ่ใบปีปวนปี 2023 ถนนไฮเวย์ก็จะเสร็จท่าเรือน้ำลึกที่ให้มีดีฟมากขึ้นถึง 14.5 เมตรซึ่งลึกมากนะคะเรือพวกเรือใหญ่ๆพวกเมกะโบ๊ทเมกะครูซค่ะคือตอนเลยนี้นะปู่เกมเป็นเมกะครูซเฉินนะให้จึงเต้พอดค่ะตัวอัดบานบาสันทปูตัวบ้านอนุล้อให้บาสันทปเรียนยังขวนบ้านนะยิงชาร์เตอร์เตอร์เซียมเรียบเตอร์ไซบานจึงเตอร์เมียนในทางยังเมียนอกกะได้บานเมกะชิปนู้เฉินจำทางไงนะขยมออยบองอับสนาเมาจวบจำขยมเตอพนมเป็นขยมเพียบกวดทาบองเมาตมเนียตมหนงไอหายปีปัวบาสันทออดเด้งเป็นเมกะชิปเมาซัวถ้าโจบานหรือออดจึงเตอร์จำลายเกทาออดออดกาเราจะดูตรงนี้ครับอันนี้เป็นถนนรอบนอกของใกล้ๆกับท่าเรือครับก็กำลังสร้างถนนใหม่ครับซึ่งตรงด้านซ้ายเนี่ยเขาจะวางโปรเจกต์ว่าเป็นโรงแรมส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะติดทะเลก็จะมีร้านอาหารแล้วก็อะไรต่างๆนะครับผมคล้ายๆกับพัทยาอย่างนั้นนะครับ